สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิรดา ตวงทัศสุธี จะมานำเสนอโปรเจกต์ในเรื่องของ Audio Alignment for Audio Description หรือการจัดตำแหน่งเสียงสำหรับเสียงบรรยายภาพนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเรามาพูดถึงเสียงบรรยายภาพหรือ Audio Description กันก่อนดีกว่าว่ามันคืออะไร เสียงบรรยายภาพหรือ Audio Description นั้น คือเสียงที่ภาคบรรยายสิ่งที่หนังกำลังฉายอยู่ เพื่อให้ผู้ชมโดยเฉพาะผู้ที่สูญเสียการมองเห็นได้เข้าใจบริบทของหนังมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูตัวอย่างเสียงบรรยายภาพที่ใช้จริงจากหนังเรื่องคิดถึงวิทยากันเลยดีกว่าค่ะ เด็กนักเรียนต่างวิ่งเล่นกันอยู่ที่ด้านหน้าโรงเรียนบ้านแก่งวิทยาอำเภอลี้จังหวัดลำพูนได้ว่าการที่หนังมีเสียงบรรยายภาพทำให้ผู้ชมได้เข้าใจบริบทของหนังได้มากยิ่งขึ้น แม้จะไม่เห็นภาพที่หนังกำลังฉายก็ตามค่ะ แต่ก็ยังมีปัญหาอยู่นะคะ ปัญหานั้นก็คือ เราจะรู้ได้อย่างไร ว่าเราจะเปิดเสียงบรรยายภาพของตำแหน่งเวลาไหน เพื่อให้สอดคล้องกับฉากที่กำลังฉายอยู่บนภาพยนตร์ค่ะ โดยการแก้ปัญหาของเรานะคะ เราจะทำการจัดตำแหน่งเสียงนั่นเองค่ะ โดยเราจะมีไฟล์2ไฟล์ ซึ่งเป็นไฟล์สกุลเวฟทั้งคู่ หนึ่งในนั้นคือไฟล์เสียงตัวเต็มของภาพยนตร์ที่จะทำการเปรียบเทียบเราจะขอเรียกว่าไฟล์ฟูลนะคะ ส่วนอีกไฟล์หนึ่งคือไฟล์ที่ใช้อัดเสียงเพื่อนำไปเทียบหาตำแหน่งที่ตรงกับไฟล์ฟูล ในที่นี้จะขอเรียกว่าไฟล์ sample นะคะ ซึ่งเทคนิคที่ใช้เพื่อหาตำแหน่งที่ตรงกันของเสียงจะใช้เทคนิค cross correlation นะคะ โดยเราจะมี array เก็บข้อมูลของไฟล์ full และไฟล์ sample ค่ะ แล้วเราจะมี array temp เพื่อทำการเก็บค่าที่ได้จากการ correlation ของทั้งคู่ โดยเราจะ fix ไฟล์ full ให้อยู่นิ่งๆ และทำการเลื่อนไฟล์ sample เพื่อนำไปคูณกับทุกๆตัวของไฟล์ full และเก็บค่า correlation ที่ได้ลงไปในไฟล์ temp ดังนี้ค่ะ จากนั้นเราจะได้ตำแหน่งที่มีค่าสูงสุด และทำการแปลงตำแหน่งนั้นให้เป็นวินาทีเสียงที่ตรงกันของ2ไฟล์ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นการทดลองนะคะในการทดลองนะคะจะใช้ไฟล์ full 2 ซึ่งมีความยาว1ชั่วโมงเป็นไฟล์ full และไฟล์ test 22 ซึ่งมีความยาว5วินาทีเป็นไฟล์ sample ค่ะ ซึ่งตำแหน่งที่ตรงกันของไฟล์ทั้ง2ไฟล์นี้คือนาทีที่ 11.03 ในไฟล์ full นะคะโดยต่อไปนี้เป็นไฟล์เสียงที่นำมาทดลองนะคะอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นทุกคนจะรู้สึกไงหนูก็ด่ามันเลยผมก็แบบต้องคิดนะทำเลยต้องคิดไม่งั้นคนโอเคค่ะเรามาดูไฟล์ full 2 กันก่อนนะคะในนาทีที่ 11.03 อย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นทุกคนจะรู้สึกไงโอเคค่ะกลับไปดูไฟล์ sample อีกรอบหนึ่งค่ะอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นทุกคนจะรู้สึกไงก็จะเห็นได้ว่าตำแหน่งที่ไฟล์ sample ตรงกับไฟล์ full นั่นคือนาทีที่ 11.03 ของไฟล์ full นะคะต่อมานะคะเราจะทำการรันโปรแกรมให้ดูค่ะเราจะรันโปรแกรมที่มีไฟล์ full คือ full 2 และไฟล์ sample คือ test 22 นะคะจากผลลัพธ์ที่ได้นั่นก็คือตำแหน่งวินาทีที่ 662 หรือแปลงได้เป็นตำแหน่งนาทีที่ 11.02 ของไฟล์ full 2 นั่นเองค่ะ ซึ่งตำแหน่งที่เราได้นั้นจะคลาดเคลื่อนไปไม่มากจากตำแหน่งจริงที่2ไฟล์ตรงกัน นั่นก็คือนาทีที่ 11.03